วัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาพูดถึงตำนานเทพญี่ปุ่นนะครับเรียกว่าเป็นปฐมบุคคลนะครับหรือว่าตัวละครอื่นๆเนาะในตำนานเทพญี่ปุ่นนะครับก็คืออิซานากิอิซานามิครับตามความเชื่อเนี่ยในลัทธิซินโตนะครับเรื่องของอิซานากิอิซานามิอะไรเงี้ยเกิดขึ้นหลังจากที่สวรรค์และพื้นโลกแยกออกจากความสับสนนะครับแผ่นฟ้าโค้งรองตัวเป็นพื้นดินอะไรแบบเนี้ยแยกเป็นสวรรค์แบบชัดเจนเลยครับพื้นฟ้าพื้นดินนรกอะไรแบบนี้เนาะจากนั้นก็มีเทพต่างๆเกิดขึ้นในสวงสวรรค์มากมายครับอิซานากิอิซานามิมีชื่อเต็มๆว่าอิซานากิโนมิโกโตะครับแล้วก็อิซานามิโนมิโกโตะแปลว่าชายที่น่าเคารพและหญิงที่น่าเคารพนะครับอิซานากิและอิซานามิเนี่ยได้รับคำสั่งให้สร้างเกาะที่ญี่ปุ่นครับทั้งสองเนี่ยจึงยืนอยู่บนสะพานลอยแห่งสวงสวรรค์คนละข้างครับค่อยๆลดปลายหอกนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับประดับเพชรพลอยลงไปในพื้นทะเลแล้วก็ค่อยกวนครับเหมือนกวนกะละแมท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ยกหอกขึ้นน้ำที่ติดอยู่กับปลายอาวุธนะก็หยดลงครับกลายเป็นเกาะเป็นแผ่นดินแข็งๆอันแรกนะครับเทพทั้งสองเนี่ยก็ลงไปพำนักบนเกาะนั้นด้วยนะครับสร้างเสาแห่งสวรรค์ขึ้นมาพร้อมกับราชวงศ์นะครับอันงดงามเนาะอยู่มาจนวันหนึ่งนะเทพทั้งสองก็เกิดตระหนักขึ้นมาว่าร่างกายของทั้งสองแตกต่างจากอีกฝ่ายโดยสิ้นเชิงเทพีอิซานามิเนี่ยกล่าวว่าร่างกายส่วนหนึ่งของเธอเนี่ยขาดหายไปครับและเทพอิซานากิเนี่ยก็กล่าวว่าร่างกายส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยมีมากเกินไปหรือเปล่าอิซานากิกล่าวว่าเราทั้งสองเนี่ยน่าจะเอาทั้งสองส่วนนี้มารวมตัวกันนะว่าแล้วเทพทั้งสองก็เดินวนไปรอบเสาสวรรค์จนมาทันกันนะครับอิซานากิก็เข้ารวมกันกับอิซานามิดังที่ออกความเห็นแต่แรกเนาะท่านใดนั้นเองอิซานามิก็ให้กำเนิดสัตว์อย่างหนึ่งที่รูปร่างพิกลพิการเรียกว่าฮิโรกุเทพทั้งสองในคว้างมันลงทะเลครับเพราะว่าต่างก็เห็นว่าโอ้โหเด็กเกิดมาไม่สมประกอบเลยนะครับเป็นเพราะอิซานามิเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อนเลยระหว่างที่ทั้งสองรวมร่างกันเนี่ยเทพทั้งสองจึงเริ่มทำพิธีให้กำเนิดใหม่เริ่มต้นด้วยการเดินรอบบนเสาเหมือนเดิมครับคราวนี้อิซานากิเป็นผู้พูดขึ้นก่อนเนาะคราวนี้อิซานามิก็ให้กำเนิดเกาะอื่นๆของญี่ปุ่นครับตามมาด้วยเทพและเทพีมากมายไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งน้ำตกภูเขาต้นไม้พืชพันธุ์และสายลมครับแต่แล้วเมื่ออิซานามิให้กำเนิดเทพแห่งไฟนะครับคากับซูชินะร่างกายท่อนล่างของเธอกับโดนไฟลวกจนบาดเจ็บสาหัสจนไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับแต่แม้ในระหว่างที่เธอหายใจแผ่วลงนะครับกำลังสัมผัสกับความตายขณะจิตอิซานามิเนี่ยยังคงให้กำเนิดเทพออกมาเรื่อยๆจนที่สุดร่างของเธอก็สลายไปสู่โยมะครับก็คือดินแดนแห่งความตายนั่นเองเทพบิดรเดินวนรอบๆศพของอิซานามิอย่างปวดร้าวครับเขาร้องไห้เสียใจแทบพังน้ำตาที่หยดหยาดลงมากลายเป็นเทพอีกหลายองค์ครับแม่อะไรที่หยดลงมานี่กลายเป็นเทพหมดเลยเนาะเขากลายเป็นผู้ให้กำเนิดแทนคู่ชีวิตที่จากไปครับแม้ในขณะที่ไม่สามารถตัดใจจากเธอได้เนี่ยด้วยความแค้นใจที่มีต่อคากาซูชิที่ทำให้อิซานามิเนี่ยต้องตายเทพบิดรก็คว้าดาบยาว10คืบฟันคอเทพแห่งไฟที่เพิ่งเกิดจากเธอครับเลือดของลูกเนี่ยพุ่งกระจายครับกลายเป็นวิญญาณอื่นๆต่อไปอีกแต่ครั้นเมื่ออารมณ์สงบลงนะครับอิซานากิก็คิดตามไปว่าตามเมียของเขาไปที่โยมะดีไหมไปหาดินแดนแห่งความตายดีไหมวิญญาณของอิซานามิล่องลอยไปสู่ดินแดนแห่งความตายครับไม่นานเธอก็สร้างปราสาทไว้เป็นอยู่อะไรแบบเนี้ยที่อยู่อะไรแบบเนี้ยยอมรับชะตากรรมของตนอย่างสงบเนาะแต่อิซานากิก็ติดตามเธอไปยังโยมะจนได้ครับเขาพบตัวเธอท่ามกลางความมืดขอร้องให้เธอกลับไปสู่โลกมนุษย์เพื่อช่วยกันสร้างโลกให้เสร็จเถอะแต่อิซานามิปฏิเสธครับบอกกับสามีว่าทุกอย่างสายไปเสียแล้วก็คือเมียตายเนาะสามีก็มาตามที่โยมะที่โลกแห่งความตายอันที่จริงคือเธอได้กลืนกินอาหารในดินแดนแห่งความตายไปก่อนหน้าแล้วเธอจึงกลายเป็นคนของยมโลกซะงั้นครับท่านผู้ชมไม่อาจเปลี่ยนแปลงข้อนี้ได้อิซานามิห้ามไม่ให้สามีตามมาแล้ววิ่งหนีเข้าไปในปราสาทอิซานากิไม่ยอมครับวิ่งตามเข้าไปครับคว้าอิซานามิอย่างบ้าคลั่งแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความมืดทำให้อิซานากิมองอะไรไม่เห็นครับแต่เขาก็ยังพยายามวิ่งตามอิซานามิเข้าไปในห้องโถงใหญ่ของปราสาทแห่งนั้นหักเอาซี่หวีไม้ที่ติดตัวมาจากปลายข้างซ้ายแล้วก็จุดไฟนะครับคบเพลิงอะไรเงี้ยทำให้เป็นแสงสว่างให้ได้เห็นอะไรแต่เขาก็ดันเห็นสิ่งที่คาดไม่ถึงอีกเขาเห็นอิซานามิเปลี่ยนร่างครับเธอไม่ใช่สาวงามคนเดิมแต่กลายเป็นซากศพเนื้อหนังเริ่มเน่าส่งกลิ่นตุๆโชยเข้าจมูกครับร่างกายเต็มไปด้วยหนอนชอนชัยอิซานากิเนี่ยตกตะลึงนะครับเพราะว่าโอ้โหช็อกมากกับภาพตรงหน้าไม่ใช่เธอคนเดิมเลยอะแต่อิซานามิเนี่ยซึ่งตกอยู่ในแผ่นดินแห่งความตายแห่งนั้นได้มองภาพสามีวิ่งหนีตัวเองไปต่อหน้าต่อตาความรู้สึกรักที่เคยมีนะครับกลายเป็นความโกรธซะงั้นน่ะเธอสั่งให้พูดร้ายก็คือพูดซิโกเมะครับยายแก่โหดเทพแห่งฟ้าร้องช่วยกันวิ่งตามอิซานากิครับแต่ผู้เป็นสามีเนี่ยวิ่งไวเกินนะครับเขาวิ่งพางไปถอดเสื้อคลุมไปตัวนอกนะคว้างลงพื้นครับบัดดลมันกลายเป็นต้นองุ่นนะครับพูดร้ายส่วนหนึ่งหยุดกินครับอิซานากิเนี่ยยังไม่พ้นอันตรายทีเดียวนะครับเพราะอิซานามิเนี่ยส่งกองทัพนักรบนรกนะครับ 15,000 ตนเป็นทัพหนุนครับหวังจะได้ตัวสามีไว้ในนรกด้วยกันเนาะแต่เทพบิดรเนี่ยชักดาบยาว10 คืบของเขาออกกวัดแกว่งไปทั่วนะครับจนพ้นได้เกือบหมดคือฆ่าหมดแหละนะ
เหลือยายแก่โหดเพียงตัวเดียวที่มีมานะติดตามไม่เลิกครับจนกระทั่งจวนถึงเขตนอกของแผ่นดินแห่งความตายนะครับกำลังจะถึงพื้นโลกแล้วไม่ใช่สิกำลังจะถึงโลกอะไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาเห็นต้นท้อออกลูกอยู่3ใบก็ปลิดผลของมันทั้งหมดเนี่ยคว้างไปที่ยายแก่จากแดนนรกก็หันหลังหนีกลับครับอิซานากิจึงออกปากคำสั่งกับต้นท้อว่าแต่นี้ต่อไปต้นท้อเนี่ยมีหน้าที่ช่วยมนุษย์เหมือนที่เคยช่วยเขามาแล้วแต่การติดตามไม่สิ้นสุดลงแค่นั้นครับยายแก่หันหลังกลับณเวลานี้อิซานามิเนี่ยซึ่งได้กลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์ยังคงไล่ล่าติดตามสามีไม่ลดละอิซานามิก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับแต่เพื่อไม่ให้เมียของเขาเนี่ยตามมาได้จึงเอาหินก้อนใหญ่ปิดเส้นทางเป็นการแยกระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งความตายอย่างสิ้นเชิงครับทั้งอิซานากิและอิซานามิเนี่ยซึ่งยืนอยู่คนละข้างของหินก้อนนั้นต่างคนต่างด่าทอกันด้วยความโกรธนะครับในที่สุดอิซานามิเนี่ยจึงกล่าววาจาอาฆาตว่าเธอจะเป็นผู้พากวิญญาณมนุษย์วันละ 1,000 คนอิซานากิได้ยินดังนั้นก็ตอบว่าเขาจะเป็นผู้ทำให้มนุษย์เกิดวันละ 1,500 คนให้ได้เพื่อให้จำนวนเกิดจำนวนตายสมดุลกันในที่สุดของที่สุดนะครับเทพบิดรก็กล่าววาจาแต่งหักกับน้องสาวผู้เป็นเมียด้วยคำนั้นถือว่าเป็นการอย่าขาดจากกันเป็นครั้งแรกในโลกครับอิซานากิเนี่ยแสนจะเหนื่อยนะครับเทพบิดรจึงชำระร่างกายในแม่น้ำเพื่อความบริสุทธิ์อากัปกิริยาของเทพอิซานากิตั้งแต่เขาถอดเสื้อผ้าจนกระทั่งตกลงพื้นเนี่ยทำให้เกิดเทพีอีกหลายองค์ครับสุดท้ายเมื่ออิซานากิล้างหน้าเทพอมาเตระสุนะครับก็เกิดจากดวงตาข้างซ้ายซูโกโยมะเทพแห่งดวงจันทร์จากดวงตาข้างขวาและซูซานโนวูจากจมูกเทพบิดรตั้งใจแบ่งอาณาจักรของเขาออกเป็น3ส่วนให้เทพทั้ง3ปกครองแต่ซูซานโนวูกลับไม่พอใจกับการแบ่งสรรของพ่อเอาเสียเลยครับทีนี้จะมาพูดถึงอมาเตระสุบ้างครับอมาเตระสุเนี่ยคือเทพีแห่งดวงตะวันครับและนับว่าเป็นเทพที่มีความสำคัญมากที่สุดในกระบวนการเทพชินโตของญี่ปุ่นด้วยพระนามเต็มของอมาเตระสุคืออมาเตระสุโอมิกามิหมายความว่าผู้เป็นผู้สูงสุดนะครับเป็นผู้สูงสุดที่ทำให้สวงสวรรค์โชติช่วงกำเนิดของเทพีอมาเตระสุเนี่ยค่อนข้างประหลาดตามแบบเทพๆทั่วไปนะครับพระนางเป็นลูกสาวของอิซานากิบรรพบุรุษฝ่ายชายก็จริงแต่เกิดจากดวงตาของพ่อนะครับเป็นดวงตาข้างซ้ายหลังจากที่เกิดนะครับจากการล้างหน้าล้างตาตอนกลับมาจากโยมะดินแดนแห่งความตายที่พูดไปแล้วเนาะตอนนั้นอมาเตระสุเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงองค์เดียวก็คือมีซูโกะโยมะด้วยเทพแห่งดวงจันทร์ก็เกิดด้วยถูกไหมโดยมาจากตาข้างขวาหลังจากที่อมาเตระสุเกิดแล้วนะครับอิซานากิก็บอกนางให้ไปปกครองที่ราบสูงแห่งสวรรค์ก่อนปลดสร้อยลูกปัดศักดิ์สิทธิ์ให้เทพแห่งพายุซูซานวูซึ่งเกิดจากจมูกของอิซานากิได้ฟังพ่อบอกกับพี่สาวดังนั้นก็รู้สึกโกรธครับเพราะว่าเท้าเธอเนี่ยไม่ต้องการครองแผ่นน้ำอย่างเดียวอย่างที่อิซานากิประกาศสิทธิ์ยิ่งกว่านั้นซูซานวูเนี่ยต้องการกลับลงไปอยู่โยมะกับอิซานามิผู้ที่มีฐานะเป็นมารดาอีกด้วยอิซานากิผู้เป็นพ่อเนี่ยโกรธที่ลูกสาวไม่ยอมทำตามคำสั่งเนรเทศเลยครับออกจากอาณาเขตแต่ว่าก่อนที่ซูซานวูจะจากไปเนี่ยกลับแสดงความต้องการไปลาอมาเตระสุครับอย่างเป็นทางการเสียก่อนการแสดงความปรารถนาที่น่าแปลกใจแบบนี้ทำให้อมาเตระสุเนี่ยอดสงสัยไม่ได้ว่าซูซานวูเนี่ยต้องมีแผนอะไรหรือเปล่าใช่ไหมอยู่ดีจะมาได้ไงใช่ไหมเธอจึงตัดเตรียมลบไว้เลยครับถือคันศรสะพายลูกดอกเต็มเลยคือถือธนูมีลูกพร้อมยิงเลยเมื่อน้องชายมาถึงเธอก็กวัดแกว่งคันธนูนะครับกระทืบแผ่นดินซูซานวูเนี่ยเห็นดังนั้นก็อ้างว่าเขามาดีไม่ได้มาแย่งชิงตำแหน่งอะไรก็โดนเนรเทศแล้วก็ขอลาหน่อยละกันได้ไหมอันที่จริงแล้วเทพแห่งลมคงอยากได้อาณาเขตที่พี่สาวปกครองจริงอย่างที่อมาเตระสุนึกแหละแต่เขาก็มีเหลี่ยมพอตัวแทนที่จะลุกขึ้นมาลบกับพี่ใช่ไหมเขาเสนอให้พิสูจน์เลยครับว่าใครมีพลังมากกว่ากันโดยแข่งกันว่าใครจะสร้างเทพผู้ชายได้ก่อนอมาเตระสุเนี่ยรับคำท้าเธอเป็นฝ่ายเริ่มต้นด้วยการหักดาบของน้องชายเป็น3ท่อนเอาแผ่นเหล็กนะครับเคี้ยวอยู่ในปากเคี้ยวแล้วก็ถุยออกมาท่านผู้ชมแล้วละอองหมอกก็เกิดจากปากของนางค่อยๆก่อรูปในที่สุดก็กลายเป็นเทพธิดา3นางซูซานวูเห็นดังนั้นก็คว้าสร้อยลูกปัดศักดิ์สิทธิ์ที่อมาเตระสุผูกผมนะครับแล้วก็พันแขนเอาไว้มาเคี้ยวบ้างบดด้วยฟันนะเทพแห่งลมเคี้ยวบ้างรอบนี้กลายเป็นเทพบุตร5องค์ซูซานวูจึงประกาศว่าตนเป็นผู้ชนะนี่ไงผมสร้างเทพได้แบบเนี้ยผู้ชายแต่เทพีอมาเตระสุไม่ยอมนางอ้างว่าเทพบุตรทั้ง5เกิดจากสร้อยลูกปัดของฉันน่ะนายเอาของฉันไปเคี้ยวอ่ะแล้วสร้างได้จริงแต่มันก็ลูกปัดของฉันปะดังนั้นนางจะต้องเป็นผู้ชนะสิถึงขั้นนี้ซูซานวูเนี่ยไม่ยอมรับรู้ใดๆทั้งสิ้นแล้วครับเท้าเธอเนี่ยเที่ยวฉลองชัยชนะไปทั่วเลยทีนี้ซ้ำยังสร้างความโกลาหลให้แก่โลกมนุษย์ด้วยความเบิกบานใจนะครับเธอบันดาลให้เกิดลมพายุใหญ่นะครับพัดทุ่งข้าวทุ่งนาเสียหายหมดน้ำท่วมนะครับโอ้โหสร้างความปั่นป่วนต่างๆที่ไม่มีใครห้ามได้จนสุดท้ายบันดาลลมพัดถลกหนังลูกม้าตัวหนึ่งครับหอบมาลอยเคว้งคว้างนะครับผ่านห้องโถงทอผ้าที่เทพอมาเตระสุเนี่ยและบริวารกำลังนั่งทอผ้ากันอยู่ภาพน่ากลัวของซากลูกม้าตัวนั้นเนี่ยถึงขนาดทำให้สาวสวรรค์บริวารของเทพีดวงอาทิตย์เนี่ย
ตกใจตายไปคนหนึ่งเลยครับตัวอามาเตลสุเนี่ยถึงกับต้องหนีไปด้วยความกลัวและความโกรธเกรี้ยวครับเทพีอามาเตลสุเนี่ยไปซ่อนอยู่ในถ้ำครับทำให้โลกอยู่ในความมืดสนิทบรรดาเทพชั่วร้ายต่างก็ดีใจเป็นล้นพ้นครับเพราะความมืดเช่นนี้ช่วยอำพรางให้พวกมันเนี่ยสามารถก่อความชั่วร้ายต่างๆได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเห็นทำให้ทวยเทพและมนุษย์ตกอยู่ในความมืดเดือดร้อนทั่วหน้าครับทั้งเทพและมนุษย์ต่างก็พยายามขอร้องเทพีแห่งดวงอาทิตย์ให้กลับมาส่องแสงดังเดิมไม่ว่าจะอย่างไรเทพีก็ยังนิ่งเฉยไม่ออกมาจากถ้ำเสียทีครับวันคืนผ่านไปเทพแห่งสวงสวรรค์พากันคิดกลอุบายต่างๆนานาในที่สุดก็คิดกลอุบายได้ครับพวกเขาเลือกเอาไก่ตัวผู้นะครับซึ่งขันก่อนรุ่งอรุณจะมาถึงนะครับและทำการเขาเรียกนะแขวนหินมีค่าไว้อย่างสวยงามจากนั้นเอาทั้งสองเนี่ยไปวางล่อหน้าถ้ำที่อามาเตลสุเนี่ยซ่อนอยู่แล้วขอให้เทพีอเมโนะอุซุเมะขึ้นไปเต้นระบำบนถังไม้ที่คว่ำอยู่ตรงนั้นน่ะพอได้เวลาเทพต่างๆก็สั่งให้ไก่ขันและเทพีอุซุเมะเริ่มเต้นลำจังหวะการกระทืบเท้าของเธอทำให้เกิดเสียงตุ่มตึมเร่งเร้าให้เกิดความสงสัยว่าอะไรอยู่ข้างนอกใช่ไหมยิ่งเต้นเทพีอุซุเมะเนี่ยก็ยิ่งสนุกขึ้นค่อยๆถอดผ้าออกทีละชิ้นเทพทั้งหลายล้อมวงดูส่งเสียงหัวเราะด้วยความขบขันเทพีอามาเตลสุเนี่ยได้ยินเสียงคืนเคงจากข้างนอกค่อยๆแง้มถ้ำอะไรวะเสียงอะไรวะทันใดนั้นเธอก็เห็นเงาอันงดงามของตัวเองอยู่ในกระจกเพราะว่าเอาไก่มาด้วยเอากระจกมาด้วยทำให้เธอรู้สึกมั่นใจมากขึ้นความโกรธน้อยลงนะครับลมหายใจก็ดีขึ้นแต่มีความภูมิใจเต็มเปี่ยมจนทำให้เธอเนี่ยตัวลอยขึ้นอยู่บนท้องฟ้าโลกก็ได้แสงสว่างจากดวงตะวันอีกครั้งตามตำนานญี่ปุ่นกล่าวกันว่าอามาเตลสุเนี่ยเหล่าบริวารของเธอมีหน้าที่ทอผ้าให้กับเทพเจ้าบนสวงสวรรค์และให้บรรดานักบวชผู้มีหน้าที่บูชาดวงอาทิตย์มีตำนานเหมือนกันกล่าวว่าอามาเตลสุเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่นั้นนะครับหากแต่พวกมนุษย์ผู้หญิงรุ่นแรกเนี่ยตั้งหากที่มีหน้าที่ทอผ้าให้แก่จักรวาลและผ้าผืนนั้นก็ไม่เคยเสร็จอามาเตลสุอยู่ในตำนานความเชื่อของญี่ปุ่นมานานครับจนกระทั่งปีคริสตศักราช1945ก็กลายมาเป็นเครื่องหมายสูงสุดของราชวงศ์ญี่ปุ่นและกระจกที่ช่วยให้เธอเห็นความงามของตัวเองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของราชวงศ์ญี่ปุ่นด้วยครับผมต่อมาจะมาพูดถึงทาซูกิโยโมะครับเทพแห่งดวงจันทร์ซึ่งเกิดจากดวงตาข้างขวาของอิซานากิเทพบิดรครับเทพองค์นี้เนี่ยได้ครอบครองเวลากลางคืนดังเช่นที่อิซานากิแบ่งสรรให้นะครับเท้าเธอไม่เคยมีคำกล่าวที่สำคัญเท่ากับเทพอามาเตลสุนะแต่ก็มีบางตำนานเหมือนกันที่เล่าเรื่องร้ายๆของเธอไว้นะครับสั้นๆเนาะเล่ากันว่าทาซูกิโยมะเนี่ยสั่งให้ยูเกะโมชิเนี่ยเจ้าแห่งอาหารทำอาหารให้ทว่าเทพีองค์นั้นเนี่ยกลับดึงอาหารออกจากดวงตาจากจมูกและแย่ที่สุดคือดึงจากทวารหนักของนางครับเทพแห่งดวงจันทร์เห็นดังนั้นก็โกรธทนไม่ไหวลงดาบประหารยูเกะโมชิตายคาที่ครับทว่าจากศพของเจ้าแห่งอาหารเนี่ยกับมีพืชพันธุ์ต่างๆนะครับเกิดขึ้นมากมายการกระทำของเขาทำให้พี่สาวรู้เรื่องในภายหลังครับไม่พอใจถึงกับออกปากเลยว่าไม่ดูดำดูดีน้องชายแน่นอนครับซึ่งนั่นเป็นเหตุให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่เคยโคจรมาพบกันอีกเลยทีนี้จะมาพูดถึงซูซานโนวูและซูซานโนวูเนี่ยไปครองแผ่นน้ำครับในด้านความดีซูซานโนวูเองก็มีบทบาทน่าสนใจอยู่บ้างนะครับท่านผู้ชมก็มีพอๆกับความชั่วร้ายของเขาแหละมีตำนานเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับการปราบมังกรร้ายนะครับเรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่เขาท้าทายพี่สาวนะครับเขาก็ดันด้นถึงเกาะอิซูโมซึ่งอยู่ทางตะวันตกของญี่ปุ่นด้านตกกันข้ามกับเกาหลีซูซานโนวูเนี่ยเดินทางมาจนถึงปากน้ำแม่น้ำฮีครับแม่น้ำสายสำคัญบริเวณนั้นเวิ้งว้างไม่มีอะไรเลยไม่น่าจะมีมนุษย์ด้วยทว่าเขาเดินมาถึงนะตรงปากแม่น้ำครับเขาก็เห็นตะเกียบคู่หนึ่งลอยน้ำมาจึงคิดว่าทางต้นน้ำต้องมีคนอาศัยอยู่แน่ไม่งั้นจะมีตะเกียบได้ไงถูกไหมครับซูซานโนวูเนี่ยก็ไปเลยไปตามแม่น้ำเลยพบกระท่อมครับกระท่อมหลังนึงเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวๆเลยไม่มีกระท่อมอื่นเลยกลางป่าเนี่ยอยู่มีกระท่อมอันเดียวที่กระท่อมเขาได้พบเทพแห่งแผ่นดินครับซึ่งเป็นผัวเมียชราคู่หนึ่งกับลูกสาวคนเล็กกำลังร้องไห้อยู่ครับซูซานโนวูถามก็ได้ความว่ามีมังกรประหลาดตัวหนึ่งมารบกวนหมู่บ้านตลอด8ปีที่ผ่านมาครับมังกรประหลาดตัวนี้ชื่อยาโมโตะโนโอโรชิมิมี8หัว8หางมีดวงตาสีอัมพันธ์บนแผ่นหลังมีตะไคร่จับเต็มไปหมดทั้งยังมีแสงไฟเรืองออกมาจากบริเวณท้องของมันอีกและมันต้องการเครื่องสังเวยเป็นลูกสาว8ตนที่ผ่านมาเนี่ยตนเสียลูกไป7และครั้งนี้เป็นครั้งที่8ซึ่งเป็นคนสุดท้ายและจะต้องนำไปสังเวยให้สัตว์ประหลาด8หัวเหมือนบรรดาพี่ๆที่จากไปรู้ดังนั้นซูซานโนวูก็ปลอบฉโลมเท่าทั้งสองนะครับก็บอกเดี๋ยวช่วยเองไม่เป็นไรเขาจัดสรรกระท่อมหลังใหม่ครับให้มี8ห้องล้อมรอบห้องเนี่ยกลางห้องนึงเนี่ยใน8ห้องนั้นน่ะวางอ่างใส่เหล้าสาเกไว้ห้องละใบตัวเขาเองเนี่ยแต่งตัวเป็นหญิงปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาเพื่อให้เงาสะท้อนตกลงมาด้านหลังของตะวันออกเฉียงเหนือพอปีศาจมาถึงมันเข้าไปในห้องมองอ่างเหล้าเห็นสาเกเห็นเงาผู้หญิงด้วยก็นึกว่าเป็นเหยื่อของมันก็กลืนกินเหล้าเหล่านั้นทั้งอ่างครับซูซานโนวูเห็นดังนั้นก็ค่อยๆหมุนตัวตามเข็มนาฬิกาให้เงาของตนเนี่ยไปปรากฏอยู่ที่อ่างสาเกห้องต่อไปเจ้าสัตว์ประหลาดก็กินเหล้าตามสาเกตามเงาไปจนครบทุกห้อง
ในที่สุดมันก็เมาไร้สติทำให้ซูซานโนบูเนี่ยเข้าห้ามหันกับมันได้นะครับก็คือฟันจนเหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยกระจายเลยครับเลือดมังกรไหลท่วมจนแม่น้ำฮีกลายเป็นสีแดงครับทีเนี้ยเมื่อฟาดลงที่หางของมันเนี่ยดาบของซูซานโนบูเนี่ยก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างทำให้เขาต้องชำแหละเนื้อของมันมาดูได้พบดาบที่สำคัญชื่อคูซานากิห่อผ้าติดอยู่ที่ปลายหางด้วยครับหลังจากนั้นซูซานโนบูก็สร้างปราสาทนะครับราชวังขึ้นที่ซูกะบนเกาะอิซูโมนั่นเองเขาได้ขอร้องลูกสาวเทพแห่งแผ่นดินนะครับคนที่เขาได้ช่วยเอาไว้แหละจากมังกรร้ายนะครับแต่งงานเป็นภรรยาอยู่กินได้ไหมแบบขออยู่ตลอดไปเลยเมียของซูซานโนบูได้ให้กำเนิดเทพอีกหลายองค์ครับองค์ที่สำคัญที่สุดคือโอคุนินุชิ